ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูพอดีคุณพ่อครัวเขาคุยอยู่กับเพื่อนใหม่เราใครอยากทานบ้างกดไลค์รัวแต่ละ200,000แล้วเหรอโอเคกดไลค์ค่ะกดไลค์เดี๋ยวกำลังเอาเข้าเตา